ร้อมพอไหม รายการนิ่มชื่ออะไรนะ ชื่อ Journey เป็นการเดินทางของความคิดความฝันแล้วก็ความจริงประมาณว่านิ่มชอบนิ่มแชร์ดีไหมชอบนะ โอ้โหแล้วทำไมทำหน้าอย่างนี้ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Journey นะคะรายการการเดินทางที่เราจะพูดคุยกันไม่ว่าจะมาทางพอดแคสต์หรือว่ามาทาง YouTube ค่ะกด Subscribe กันตรงนี้ด้วยนะคะนิ่มจะมาเล่าเรื่องการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางนอกตำราการเดินทางทางความคิดความฝันหรือว่าความจริงในแบบที่เราไปไม่ได้เปิดหนังสือให้อ่านนะคะคราวที่แล้วค่ะเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเทศกาลแห่งความตายในตอนที่1แล้วก็ตอนที่2แต่ตอนที่3เนี่ยได้สัญญาไปแล้วว่าจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของอาหารถนนหรือว่าสตรีทฟู้ดในเม็กซิโกเนี่ยทำไมมันถึงมีเสน่ห์และมีรสชาติที่มันอร่อยจนกระทั่งถอนตัวไม่ขึ้นจนไม่คิดถึงอาหารไทยเลย ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปดูหน้าตาหรือว่าวัฒนธรรมของอาหารถนนเนี่ยนิ่มอยากจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปในตลาดค่ะไปดูสีสันของอินกรีเดียนหรือว่าพืชผักหรือว่าผู้คนที่เขาเป็นส่วนหนึ่งในห่วงโซ่อาหารเนี่ยว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรแต่ละจังหวัดแต่ละเมืองเนี่ยมีการปลูกอะไรมีการกินอะไรเพื่อเราจะได้สัมผัสรสชาติของอาหารถนนหรืออาหารในประเทศนั้นเนี่ยสนุกยิ่งขึ้นดูสิคะเมื่อเดินไปในตลาดเนี่ยนิ่มเจอแต่สิ่งที่นิ่มคุ้นเคยมันเป็นสิ่งที่เราเคยกินอยู่แล้วอย่างเช่นหนังหมูทอดกรอบเนี่ยนะคะเขาเรียกกันว่าชิโชโรนเราจะสามารถหักหนังหมูกรอบๆเนี่ยเอามาจิ้มกับแจ่วจะมาจิ้มกับซาลซ่าหรือกินคู่กับอะไรก็ได้หรือว่าเราจะมาเห็นว่ามีลูกหม่อนหน้าตาเหมือนกันเลยแต่ข้างๆสิคะมันคือลูกอะไรสอบถามมาลูกนี้เรียกว่าลูกตูน่าเป็นลูกที่มาจากต้นตะบองเพชรที่เป็นใบเหมือนหูกระต่ายนะคะซึ่งลูกนี้ค่ะคนที่นี่กินกันเป็นน้ำปั่นหรือว่าจะกินกันเป็นอาหารหรือว่าจะกินกันเป็นผลไม้เป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่ามีสรรพคุณในการช่วยถ่ายด้วยนะนิ่มกินแล้วไม่ค่อยเกิดผลนะคะแต่อาจจะต้องกินเยอะกว่านี้ ที่เห็นต่อมานะคะที่นิ่มสังเกตได้ก็คือกองเหมือนกับเป็นกองเครื่องแกงแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เครื่องแกงไม่ใช่กะปิด้วยเขาเรียกว่าโมเล่ค่ะโมเล่คือการที่นำเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยมาผสมโขลกรวมกันให้กลายเป็นคล้ายๆกับเครื่องแกงแต่มันจะเป็นเครื่องซอสนะคะไม่ว่าจะเป็นโมเล่สีดำก็จะเป็นโมเล่ช็อกโกแลตโมเล่สีเขียวก็จะเป็นโมเล่ที่ทำมาจากพริกเขียวหรือว่าจะเป็นโมเล่สีแดงซึ่งโมเล่แต่ละอย่างเนี่ยมันก็เป็นหัวใจสำคัญของอาหารเม็กซิกันคล้ายๆกับเครื่องแกงของอาหารไทยเหมือนกันพริกล่ะคะพริกของเม็กซิโกมีเยอะมากค่ะตั้งแต่เซราโนฮาบันเยโรคือแบบเยอะมากกว่าพริกในประเทศไทยจะสรรหามาเล่าได้แล้วส่วนมากแล้วมันจะมาในฟอร์มของพริกแห้งแต่พริกแห้งแต่ละอย่างของเขาเนี่ยก็มีรสชาติมีกลิ่นมีความสโมกี้หรือว่ามีความเผ็ดแตะลิ้นเผ็ดแตะโคนลิ้นมันไม่เหมือนกันจริงๆอันนี้มันเป็นความสนุกของแต่ละภาคที่เขาจะนำส่วนผสมของแต่ละอาหารเนี่ยเอามาปรุงแต่งให้มันเกิดเป็นเสน่ห์ของอาหารที่ไม่เหมือนกันผักพื้นเมืองล่ะคะผักพื้นเมืองที่คุณจะไม่สามารถเห็นได้เลยในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ทันสมัยของประเทศหรือว่าของแต่ละเมืองจำเป็นจะต้องเดินทางมาตลาดโบราณหรือว่า traditional market แบบนี้เท่านั้นแล้วเชื่อไหมคะว่าความดีงามของการอยู่เม็กซิโกเนี่ยทุกเมืองค่ะจำเป็นจะต้องมีตลาดชาวบ้านแบบนี้ถึงแม้ว่าเมืองอันนั้นจะอู้ฟู่ยิ่งใหญ่มีความทันสมัยตระการตาอย่างไรตลาดพื้นเมืองจำเป็นจะต้องอยู่เป็นอนุสาวรีย์และอยู่เป็นเหมือนกับสถานที่สำคัญของเมืองนั้นนี่ดูสิมะเขือเทศนี่ก็เป็นส่วนผสมสำคัญในการทำซาลซ่าก็คือน้ำจิ้มแจ่วนั่นเองหรือว่าในการทำอาหารจานอื่นๆมะเขือเทศในประเทศนี้
ต้องยกมือไหว้ค่ะเพราะว่ามันมีหลากพันมากบางอันนี่หน้าตาไม่เหมือนมะเขือเทศเลยอาจจะไปคล้ายๆกับเป็นมะอึกหรือว่าไปคล้ายๆกับการเป็นลูกผลไม้อื่นแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันมีรสชาติไม่เหมือนกันจริงๆค่ะอาหารแต่ละจานอาหารแต่ละภาคของเขาเนี่ยก็จะใช้ส่วนผสมของการเป็นมะเขือเทศที่มีรสชาติแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวบ้างหรือว่าออกฝาดหน่อยๆหรือว่าหวานจัดอะไรแบบนั้นทีนี้ถ้าเผื่อว่านิ่มไปเดินตลาดเองก็เหมือนกับเป็นนักท่องเที่ยวธรรมดามันก็เลยทำให้นิ่มได้ไปไซน์อัพหรือว่าไปเซ็นชื่อไปเดินตลาดกับคนที่เป็นเชฟและนิ่มก็เลือกร้านที่นิ่มชอบก็คือร้านอาหารเก่าแก่ของเม็กซิโกซิตี้ชื่อว่า Nicole's Cafe นะคะร้านนี้เนี่ยมันเป็นการทำอาหารที่คนที่เป็นเชฟคือคุณเฮลันโดกับแม่เนี่ยยังคอมโบหรือว่าคอมไบน์รสชาติของอาหารตั้งแต่วัยเยาว์หรือว่ารสชาติของอาหารที่ชิมมาจากเมืองอื่นเนี่ยมาเป็นจานที่เสิร์ฟในร้านหน้าตาธรรมดามากแต่รสชาติมันแบบอิชบาราโกะจนกระทั่งขอเข้าครัวแล้วก็เดินตลาดกับเชฟเนี่ยค่ะนี่เชฟก็พาเราไปเดินตลาดในย่านโบราณเป็นย่านเก่าที่บอกว่าเป็นย่านเก่าเป็นเพราะว่ามันใกล้บ้านเชฟด้วยมันใกล้ร้านเชฟด้วยและรวมถึงคนที่มาเที่ยวเม็กซิโกซิตี้นั้นจะสามารถเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของความเป็นมาในวิถีชีวิตของคนได้ด้วยตลาดอันนี้ไม่ได้มีคนเยอะแล้วก็ไม่ใหญ่เลยค่ะแต่สิ่งที่เชฟพามาเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นตลาดที่มีชาวบ้านขายของจริงๆไม่ว่าจะเป็นผักถ้าเผื่อเห็นหน้าตาของดอกฟักทองเนี่ยค่ะมันยังเป็นผักแล้วก็เป็นดอกฟักทองซึ่งคนเม็กซิกันเองเนี่ยกินดอกไม้เยอะมากแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือดอกฟักทองซึ่งสำคัญนะคะรวมถึงอะไรดีล่ะที่เห็นเป็นกระบองเพชรนั่นแหละก็คือเป็นใบเป็นใบกลมๆแล้วเขาก็มาปอกเปลือกเพราะมันจะเป็นเมือกมันจะมีความเป็นเมือกคล้ายๆกับอะโลเวล่าแต่ว่ามันใช้ในการประกอบอาหารเลยเพราะว่าเขาจะสับเนื้อนะคะสับเนื้อของใบอันนั้นที่ปอกเปลือกแล้วเนี่ยเอาไปแช่น้ำเกลือเสร็จแล้วก็ไปปรุงเป็นอาหารไม่ว่าจะไปใส่ในทาโก้ไม่ว่าจะใส่ไปในแกงแล้วที่สำคัญคือมันเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตวิถีอาหารเพราะว่ามันให้คุณค่าของวิตามินซีสูงมากใบตะบองเพชรเนี่ยค่ะแต่ว่าอย่าไปกินสุ่ม4สุ่ม5เด็ดตะบองเพชรแถวๆบ้านเราไปนะคะเพราะว่าเราไม่รู้มันเป็นพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยค่ะเดินตลาดกับเชฟเนี่ยก็ได้ความรู้ว่าเราไม่รู้จักอะไรเรารู้จักอะไรเขาก็จะอธิบายให้เราฟังและเราก็ซื้อของเหล่านั้นเนี่ยกลับเข้าไปในครัวทำอาหารด้วยกันแต่จุดประสงค์ของเราในวันนี้เราจะพาทุกๆคนเนี่ยออกไปกินอาหารถนนสิ่งที่สำคัญของอาหารถนนก็คือทาโก้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเป็นก๋วยเตี๋ยวอะให้นิ่มพูดแบบนี้ดีกว่าคือกินง่ายกินสะดวกกินที่ไหนก็ได้และเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นนักการเมืองคุณจะเป็นบาทหลวงคุณจะเป็นคนโบกรถหรือว่าคุณจะเป็นคนทำงานมันเป็นสถานที่ที่ทำให้คนทุกคนเนี่ยได้มาอยู่ในที่เดียวกันนิ่มอาจจะเรียกว่าร้านทาโก้เนี่ยมันเป็นจุดที่เกิด democracy หรือว่าเกิดความเป็นประชาธิปไตยหรือว่ามีความเสมอภาคเพราะว่าทุกคนต่างก็ต้องมากินอาหารเหมือนกันมันต่อเนื่องกันนะคะพูดถึงเรื่องของตลาดสดกับชาวบ้านแล้วก็ต้องมีอาหารสำหรับชาวบ้านด้วยแล้วอาหารสำหรับชาวบ้านหรือว่าสำหรับทุกคนที่กินได้จนกระทั่งกลายเป็น identity หรือว่าอัตลักษณ์ของประเทศเขาก็คือทาโก้สนั่นเองทาโก้สมันคืออะไรคะถ้าจะให้นิ่มเทียบเนี่ยนิ่มอาจจะบอกว่ามันมาจากเหมือนกับเป็นเราทำข้าวขาหมูเราทำขาหมูตุ๋นอยู่หม้อใหญ่ๆหม้อหนึ่งนะคะแล้วเราก็ใช้แป้งตอร์ติญ่าซึ่งเป็นแป้งที่ทำมาจากข้าวโพดนั่นเองซึ่งเป็นหลักสำคัญหรือว่าเป็นนิวทริชั่นของคนเม็กซิกันหรือว่าอาหารเม็กซิกันนะคะเรากินข้าวเขากินข้าวโพดทำมาเป็นแป้งแล้วเป็นแป้งตอร์ติญ่าเมื่อแป้งตอร์ติญ่ากลายเป็นที่รองfeeling หรือว่าลองเนื้อสัตว์หรือว่าลองผักลองชีสห่อกันเป็นคำเล็กๆสิ่งนั้นเรียกว่าทาโก้ค่ะ
แล้วทาโก้เนี่ยนะคะแต่ละเจ้าเนี่ยเขาก็จะมีสูตรในการทำไม่เหมือนกันอย่างเจ้านี้ที่นิ่มมาทานเนี่ยนะคะมันมีการเล่าลือกันในหมู่เพื่อนๆเยอะมากว่ารสชาติของซาลซ่าหรือว่าน้ำจิ้มมันอร่อยมันเผ็ดมันหอมแล้วก็เนื้อสัตว์ที่เขาใช้ทำเนี่ยมันเป็นเนื้อสัตว์ที่เขาหมักแล้วเวลาเขาจะทอดหรือว่าเขาจะมาผัดเนี่ยมันจะมีรสชาติที่แตกต่างกันแล้วก็รวมถึงความเป็นแป้งตอร์ติญ่าของเขาที่มาห่อเป็นทาโก้เนี่ยมันชุ่มแล้วมันก็อร่อยหรือบางคนต้องการจะให้มันกรอบเขาก็ทำได้และนี่มันเป็นประสบการณ์ของการที่เราได้มานั่งดูเชฟชั้นสูงสำหรับนิ่มนะคะอันนี้นี่คือเชฟชั้นสูงทีเดียวปรุงอาหารต่อหน้าเราใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำสดๆต่อหน้าเราไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอุ้ยตายท้องร้อง ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหัวหอมนะคะที่เอาไปเผาหรือว่าเป็นกลิ่นของเนื้อสัตว์ที่เขาปิ้งย่างขึ้นมาหรือว่าเป็นกลิ่นของพริกที่เขาหั่นแล้วก็เอามาทอดในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันชวนฝันมากค่ะสำหรับนี่มันเซ็กซี่มากแล้วรสชาติล่ะคะโอ้ไม่ต้องพูดถึงมันคือรักแรกกัดค่ะทั้งกรอบหอมจูซี่หรือว่าแบบว่าเป็นน้ำซอสนองแล้วก็รวมถึงเนื้อเป็นเนื้อผักเป็นผักเผ็ดเป็นเผ็ดAquí trae uno. Ya agarré. A ver, trae uno. สำหรับนิ่มนะคะแล้วก็สำหรับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยเราเห็นด้วยกันว่าทาโก้หรือว่าการกินอาหารถนนร่วมกันของคนเม็กซิกันเนี่ยมันเป็นสะพานเชื่อมของวัฒนธรรมแล้วก็เศรษฐกิจเพราะว่าเศรษฐกิจมันจะเติบโตได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องดึงมือไปพร้อมๆกันแล้วในประเทศเม็กซิโกในเรื่องของการกินเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดมากว่านี่แหละคือสะพานและเป็นสิ่งที่สำคัญพอพูดถึงทาโก้ปุ๊บนะคะนิ่มก็อยากจะพาทุกๆคนเนี่ยที่ฟังอยู่หรือว่าดูอยู่เนี่ยเข้าไปในครัวของเพื่อนคนหนึ่งนิ่มเรียกว่าเพื่อนละกันเพราะว่าไปผูกมิตรกับเขาไว้แล้วเขากำลังทำแป้งข้าวโพดนะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นตอร์ติญ่าเป็นแป้งนิ่มๆแต่มันกลายเป็นแป้งกรอบๆที่ทำจากแป้งข้าวโพดเหมือนกันนั่นก็เป็นเพราะว่าการที่มันกรอบแล้วแห้งแล้วเนี่ยเก็บรักษาง่ายกว่าเป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะที่หน้าตาคล้ายๆกับจะเป็นจานบินเป็นแป้งกรอบคล้ายข้าวเกลียบว่าวว่างั้นเถอะแต่เป็นสีเหลืองเพราะว่ามาจากข้าวโพดสีเหลืองสิ่งนี้เรียกว่าทาลายูดาแล้วก็เป็นอาหารที่คล้ายๆกับจะเป็นพิซซ่าของเม็กซิกันในหุบเขาของวาฮาก้าที่นิ่มเคยไปอยู่แล้วเพื่อนนิ่มคนนี้ค่ะเขาก็ชวนเราเข้าครัวเขาบอกว่าเขาอะทำทาลายูดาขายด้วยพวกเราก็โหจริงเหรอขอเข้าไปถ่ายรูปได้ไหมแล้วในครัวนั่นเองค่ะนิ่มก็รู้สึกว่าเหมือนกับนิ่มได้ดูการแสดงการเต้นหรือว่าการเคลื่อนไหวจินตลีลาอะไรสักอย่างที่จะต้องมีการโผจากสเตชันหนึ่งไปอีกสเตชันหนึ่งไปอีกสเตชันหนึ่งสิ่งที่เห็นก็คือมันจะมีเขาเรียกว่าโคปาลเป็นกระทะจานแบนๆตั้งอยู่บนเตาไฟซึ่งใช้ฟืนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นโต๊ะที่เขาจะทำผสมแป้งสำหรับที่จะทำทาลายูดาเอาไว้แล้วก็จะต้องมีแท่นเหล็กสำหรับในการกดให้แผ่นแป้งอันนั้นที่ปั้นเอาไว้เนี่ยแบนแล้วเขาจะมีพลาสติกรองบนรองล่างเพื่อที่ว่าให้แป้งอันนั้นเนี่ยไม่ไปติดกับแผ่นเหล็กแล้วก็ใช้มือประคองแปะแป้งทาลายูดาอันนั้นลงไปบนโคมาลที่เขาร้อนๆก็คือกระทะที่ทำจากดินเผานะคะเป็นกระทะที่ทำจากดินเผาและที่เห็นเป็นสีขาวๆคือเขาต้องทาปูนค่ะปูนขาวเพื่อให้มันไม่ติดกระทะแล้ววันนี้ค่ะนิ่มรู้สึกว่านิ่มได้มาอยู่ในพิธีกรรมอะไรบางอย่างที่ได้เห็นความเป็นไปหรือว่าชีวิตหลังครัวก่อนที่เราจะได้มากินบนโต๊ะอาหารของเรามันเป็นสิ่งที่นิ่มไม่ลืมเลยค่ะว่ากลิ่นของฟืนที่ไหม้ไฟออกมาเสียงของไฟที่แตกจิ๊บออกมาเนี่ยเป็นเสียงไฟแตก
หรือว่าเสียงการหัวเราะเสียงของการหยอกล้อกันในครัวที่เขาคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในบางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราอยู่ในวินาทีของการเฉลิมฉลองความสุขที่ได้ทำสุขที่ได้มาอยู่ตรงนี้และนิ่มคิดว่าแค่มาดูเขาทำแป้งทาลายูด้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นการรู้จักของกินหรือว่ารู้จักอาหารแล้วนะคะมันเป็นการที่ทำให้เราได้เจรไนอะไรบางอย่างของตัวเองออกไปแล้วก็ได้ไปสู่ meditation หรือว่าสมาธิจุดหนึ่งของนิ่มขณะที่นิ่มอยู่ตรงนั้นนะคะทีนี้เรากลับมาดูที่หัวใจสำคัญที่ทำให้เราไม่คิดถึงอาหารไทยเลยนิ่มคิดว่ามันคือสิ่งนี้ค่ะซาลซ่ามันก็คือน้ำจิ้มแจ่วอารมณ์ประมาณว่าคล้ายๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมกับแจ่วอันนี้มันแล้วแต่สูตรนะคะการที่เราจะไปที่ไหนก็ตามเนี่ยแต่ละร้านเขาจะมีซาลซ่าที่ไม่เหมือนกันและนิ่มขอบอกเลยว่าสำหรับนิ่มการที่ตัดสินใจจะไปกินอาหารถนนหรือว่าอาหารร้านไหนเนี่ยนิ่มให้ซาลซ่าเป็นนางเอกค่ะถ้านางเอกของนิ่มสวยอร่อยซ่าเปรี้ยวเผ็ดนิ่มจะไปกินร้านนั้นอย่างที่เนี่ยนะคะเขาทำซาลซ่าให้เราดูสดๆเป็นร้านอาหารแบบโอทกูซีนนะคะคือเป็นร้านอาหารชั้นดีอีกแล้วค่ะนิ่มรู้สึกว่าเหมือนเป็นการแสดงอะค่ะที่เขาจะยกครกแบบเม็กซิกันมาแล้วก็จะมาบดส่วนผสมของการทำซอสซาลซ่าให้เราได้เห็นชัดๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศที่ย่างแล้วพริกที่ย่างแล้วค่อยๆเอามาบดผสมกันถ้วยต่อถ้วยนะคะมีพริกมีมะเขือเทศมีเกลือมีน้ำมะนาวและที่สำคัญถ้าเผื่อจะเห็นเนี่ยมันคือตั๊กแตนตัวเล็กค่ะเนี่ยค่ะมันคือวัฒนธรรมของการกินวัฒนธรรมของการอยู่ที่นิ่มรู้สึกว่านิ่มหลงรักมากคือมันกินดอกไม้กินใบหญ้ากินแมลงอันนี้มันคืออะไรคะมันคือความโมเดิร์นสำหรับนิ่มนะคะแต่มันคือความที่เก็บtradition หรือว่าความเป็นอาหารพื้นเมืองเนี่ยยกขึ้นมาสู่ระดับไม่ใช่ระดับสูงนะคะเป็นระดับของความภาคภูมิใจเมื่อเราโอบกอดอะไรแล้วก็ตามค่ะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทุกคนเองก็จะรักเหมือนกับที่เรารักเหมือนกันแล้วเนี่ยค่ะคือซาลซ่าสดๆจะทำอีกถ้วยหนึ่งก็ไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันแล้วแต่มือเขาว่าจะหยอดเกลือหรือว่าใส่มะนาวขนาดไหนชิมรสชาติกันเอาเองแล้วเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของอาหารแต่ละจานไม่ว่าจะเป็นอาหารถนนหรือว่าร้านอาหารริมทางก็ตามความเป็นอุตสาหกรรมหรือว่าความเป็นซื้อออกมาจากร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันสู้อะไรแบบนี้ไม่ได้สะดวกกินของเม็กซิโกคือกลับไปที่ถนนเหมือนประเทศไทยเหมือนประเทศกรุงเทพเหมือนกันว่าอาหารถนนเนี่ยมันคือสะพานระหว่างวัฒนธรรมมันคือประตูที่มันเปิดไปสู่ระหว่างคนคนหนึ่งไปสู่กับคนอีกคนหนึ่งว่าแบบนั้นไหมคะเมื่อกินแล้วเนี่ยจะต้องมีเรื่องของการดื่มนิดนึงนะคะขอแอบกินน้ำไปด้วยดื่มน้ำไปด้วยเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของการดื่มในประเทศเม็กซิโกเนี่ยหลายๆคนก็จะนึกไปถึงภาพคาวบอยเดินเข้ามาในบาร์ปึ้งเอามือทุบเคาน์เตอร์แล้วก็เอาแก้วเทคิล่ามาแล้วก็กระดกกลึบจะเลียเกลือหรือว่าจะกินเสี้ยวมะนาวบีบเข้าไปไม่ใช่ค่ะวันนี้นี่มาเล่าเรื่องของการดื่มที่เราดื่มกันทุกวันนั่นแหละเป็นเครื่องดื่มร้อนๆของประเทศนี้มันมีเสน่ห์มากจนกระทั่งบางวันนะคะนิ่มนั่งอยู่ในเมืองไทยหรือว่าไปที่ไหนเดินทางไปที่ไหนนิ่มอยากจะร้องไห้เพราะว่านิ่มคิดถึงการดื่มช็อกโกแลตร้อนที่ปั่นจนกระทั่งโฟมมันฟูขึ้นมาของเม็กซิโกมากดูสิคะความเป็นกลิ่นแล้วก็รสชาติที่มันละมุนละไมของช็อกโกแลตที่มาจากแถบนี้แล้วก็มีการใส่เครื่องเทศเข้าไปนิดนึงอาจจะเป็นอบเชยหรือว่าอาจจะเป็นความหวานเนี่ยเป็นน้ำตาลอ้อยซึ่งมันหวานมากแล้วเขาก็จะบรรจงต้มแก้วต่อแก้วค่ะอันนี้ไม่ได้ทำเพื่อจะโชว์นักท่องเที่ยวนะคะมันเป็นจริตของเขาอยู่แล้วว่าเขามักจะทำอะไรสดๆเนี่ย
มันเป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์ของความเป็นเม็กซิโกแล้วก็การกินอาหารริมถนนของนิ่มมากที่นี่ช็อกโกแลตที่นี่นะคะเขาก็จะต้องมี2 อย่างในการดื่มก็คือเป็นช็อกโกแลตคุณจะใส่น้ำหรือว่าคุณจะใส่นมแต่ที่สำคัญเนี่ยช็อกโกแลตในแต่ละร้านเนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมที่ไม่เหมือนกันอย่างที่บอกนะคะบางคนก็จะใส่ซินนามอนหรือว่าเครื่องเทศที่เป็นอบเชยเนี่ยลงไปนิดนึงหรืออาจจะใส่นู่นใส่นี่แล้วความหวานแล้วมันก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นแต่ละแก้วที่เราจะได้จิบแต่ละโฟมที่มันจะมาติดริมฝีปากของเราเนี่ยมันเป็นอาร์ตค่ะมันเป็นศิลปะของการกินของการอยู่แบบที่ไม่ต้องเขย่งเท้านั่นเนี่ยค่ะมันเป็นรสชาติทุกๆวันไม่ใช่รสชาติพิเศษด้วยของอาหารถนนที่ประเทศเม็กซิโกอย่างที่นิ่มชอบโอ้ยเมื่อพูดถึงเรื่องการดื่มช็อกโกแลตแล้วเนี่ยนะคะรู้สึกว่าตัวเองนี่อยากจะลุกไปทำช็อกโกแลตอุ่นๆมาดมกลิ่นแล้วก็มาละเลียดกินให้ฟองมันติดปากอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าช้าก่อนเราจบรายการไปก่อนคราวหน้านะคะในตอนต่อไปค่ะนิ่มจะพาทุกท่านเนี่ยไปเดินตลาดในประเทศเม็กซิโกมันมีความหลากหลายมากจนกระทั่งมีคนกล่าวว่าประเทศเม็กซิโกคือการเดินตลาดออกตลาดเข้าตลาดออกตลาดเข้าตลาดแบบนี้เพราะว่าทั้งประเทศคือตลาดมีสีสันเยอะมากจะขนาดไหนตลาดจะพิสดารอย่างไรคราวหน้าเจอกันอย่าลืมกด subscribe ให้นะคะ podcast แล้วก็ YouTube วันนี้ลาไปก่อนท้องร้องแล้ว adios ค่ะพร้อมพร้อมไหม รายการนิ่มชื่ออะไรนะ ชื่อ Journey เป็นการเดินทางของความคิดความฝันแล้วก็ความจริงประมาณว่านิ่มชอบนิ่มแชร์ดีไหม ชอบนะ โอ้โหแล้วทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย